สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวกีฬาเทพธิดาขาวพองและผู้ช่วยแสงการไฟฟ้าจากทีมอิซูซุลาวบริการคว้ากันชนะเลิศรุ่นเลดี้และได้อันดับที่5รุ่นปีกนกการในการออฟโรดสหัสขันซูเปอร์ซาเลน2025ครั้งที่1ที่แขวงกาฬสินธุ์ประเทศไทยในวันที่2หาวันที่4พฤษภาคมผ่านมาเทพธิดาขาวพองแสดงสีมือการขับรถอย่างคล่องแคล่วโดยมีผู้ช่วยทานแสงการไฟฟ้านางเคียงข้างซอยแนะนำและบอกเส้นทางอย่างแม่นยำพาทีมอิซูซุลาวบริการขั้วคันแซมประเภทหญิงหรือเลดี้อย่างสง่างามพร้อมกันนี้เทพธิดาขาวพองก็เป็นเพศหญิงคนเดียวที่ลงแข่งขันกับผู้ชายรุ่นปีกนกจบอันดับที่5จากนักกีฬาเข่าห่วม14คนการแข่งขันครั้งนี้มีรถแข่งจากลาวเข่าห่วม4คันแข่งขัน6รุ่นมีตัวแทนจากสหพันธ์ออฟโรดนครหลวงวิจันทร์สโมสรใจเทิงใจออฟโรดและ BB Auto Shop นอกจากเทพธิดาขาวพองได้อันดับที่1รุ่นเลดี้และอันดับที่5รุ่นปีกนกสโมสร BB Auto Shop จากลาวยังได้อันดับที่1รุ่นฮาร์ดคอร์และคูนเตอร์สไลด์จากสหพันธ์ออฟโรดนครหลวงวิจันทร์ได้อันดับที่2รุ่นเที่ยวป่าทั่วไปส่วนสโมสรออฟโรดใจถึงใจฮับไส้ประชาชนได้อันดับที่4รุ่นเที่ยวป่าโอเพ่นการเคลื่อนไหวต่อไปของสหพันธ์ออฟโรดนครหลวงวิจันทร์จะจัดการแข่งขันลาวออฟโรดการกุศลรวมพลค้นหาออฟโรดครั้งที่2สิงขันประธานสหพันธ์กีฬาออฟโรดนครหลวงวิจันทร์ที่หาดดอนจันทร์บ้านวัดจันทร์เมืองจันทบุรีนครหลวงวิจันทร์ระหว่างวันที่6หาวันที่8มิถุนายนจะมาถึงนี้